สวัสดีครับผมเองออฟ No People Travel Photo กลับมาครั้งนี้กับซีรีส์ Singapore Cityscape ไม่ได้ทำซีรีส์นี้มานานพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าเดือนที่ผ่านมางานเยอะมากแล้วก็เพิ่งเดินทางกลับบ้านที่เมืองไทยไปเลือกตั้งมาด้วยนะแต่ตอนนี้กลับมาอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็เลยเดินหน้าต่อกันกับการทำคลิปแนะนำที่ถ่ายภาพสวยๆที่สิงคโปร์ให้ทุกคนได้มาตามรอยกันวันนี้พอดีไปส่งภรรยาที่สนามบินมาแล้วก็เดินสำรวจเจอมุมถ่ายรูปสวยๆมาฝากนะครับตามมาดูได้เลยนะครับผมถ้าใครเดินทางมาจากในเมืองก็นั่งรถไฟมาลงที่สถานีชางกีแอร์พอร์ตนะครับออกจากรถไฟแล้วก็ให้หาป้ายไปทางเทอร์มินอล2แล้วเดินตามผมมาได้เลยพอขึ้นไปอยู่ชั้น Arrival Hall ที่มีเครื่องเช็คอินเยอะๆแล้วก็ให้ขึ้นบันไดเลื่อนอันแรกไปเลยนะครับขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วเลี้ยวซ้ายทันทีแล้วเดินตรงไปทางนี้จนสุดทางนะครับยังไม่ถึงนะทางเดินค่อนข้างยาวเลยแหละเอาล่ะพอเดินมาถึงเจอทางแยกแล้วก็อย่าเดินตามฝูงชนไปเพราะนั่นเขาจะไปที่ห้างจูชางกีแอร์พอร์ตกันนะครับส่วนเราจะเดินออกไปที่จอดรถแล้วก็หักซ้ายเข้าประตูหนีไฟแล้วเดินขึ้นชั้นดาดฟ้าที่จอดรถกันอาจจะดูลึกลับหน่อยแต่ว่าเข้าได้ไม่ผิดกฎหมายอะไรนะครับไม่ต้องกังวล
นี่มาถึงก่อนพระอาทิตย์ตก2 ชั่วโมงเพื่อนๆไม่ต้องมาล่วงหน้านานขนาดนี้ก็ได้นะครับเพราะบนดาดฟ้ามีแต่เราคนเดียวไม่ต้องแย่งกับใครแต่มาก่อนก็ได้ภาพสวยๆไปเยอะเหมือนกันนะหลังพระอาทิตย์ตกไปไม่นานท้องฟ้าก็เริ่มเป็นสีน้ำเงิน Blue Hour กับไฟตึกตามอาคารที่เปิดส่องหอบังคับการใครจะรู้ว่าสนามบินก็มีที่ถ่ายรูปเหมือนกันใครที่คิดว่าคลิปผมจบแล้วบอกเลยว่าเดาผิดเพราะว่าตรงนี้ผมพาไปดูอีกมุมที่มั่นใจว่าไม่มีใครเคยหาทางแบบผมมาก่อนแน่นอนเดินไปทางสำนักงานจะเจอกับประตูหนีไฟอันนี้แล้วลงไปครึ่งชั้นจะเจอกับสะพานทางเชื่อมที่ยืนดูรถรางสนามบินแบบใกล้ๆได้ด้วยนะเอาละครับตอนนี้ก็ดึกมากแล้วสำหรับคนแก่อย่างเราพาไปจบคลิปในห้างจูชางกีแอร์พอร์ตที่เป็นที่ภาคภูมิใจของประเทศสิงคโปร์สนามบินที่ได้รางวัลอันดับ1ถี่ที่สุดในโลกต้องนับถือในความพยายามของเขาในฐานะประเทศที่ไม่มีที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติใดๆเลยแต่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้ขนาดนี้นะครับมุมสุดท้ายพาไปจบที่ชั้น4ของห้างที่ยืนดูได้ทั้งน้ำตกและรถรางคิดอยู่หลายครั้งแล้วว่าทำไมเราไม่ไปทำคลิปถ่ายภาพในเมืองเหมือนชาวบ้านเขาบ้างแต่ก็อยากหามุมแปลกๆที่คนยังไม่รู้จักเท่าไหร่ให้ทุกคนได้ไปตามถ่ายรูปบ้างนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามีใครได้ดูแล้วไปตามรอยบ้างหรือเปล่าถ้าใครไปมาแล้วก็มาคอมเมนต์บอกเป็นกำลังใจหน่อยนะสำหรับวันนี้ขอไปหาข้าวกินก่อนขอบคุณที่ติดตามและฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ